สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับบาวีคนเดิมเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะฮะจากช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะใน Lazada นะผมสั่งมาในราคา790 บาทนะฮะเป็นลำโพงบลูทูธจากค่ายคอมโปโปเกตนะฮะตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะฮะจากคอมโปโปเกตนะฮะมาด้วยโค้ดชื่อนะฮะคอมโป CO 5620นะครับดับแรกนะผมจะเล่าให้ฟังก่อนตัวนี้ผมไปเจอในบิ๊กซีมานะครับพอดีทางร้านที่บิ๊กซีเขาบอกว่าตัวนี้เพิ่งจะมาใหม่นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยจากค่ายคอมโปนะครับคุณภาพเสียงโหดีมากเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าราคาอยู่ที่1,300นะครับที่บิ๊กซีจะขายอยู่ที่1,300ผมก็ให้ทางร้านเขาเทสเสียงให้ฟังนะโหเสียงดีมากเลยแต่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะตอนแรกก็คือ1,300ผมก็เลยคอมโปผมก็นึกได้ผมเคยสั่งจากที่ใน Lazada นะร้านประจำผมนี่แหละของเขาก็มีแต่ผมยังไม่ได้เช็คนะผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อผมกลับมาจากบ้านผมกลับมาที่บ้านนะเพื่อนๆผมก็เลยลองเข้าไปสั่งดูใน Lazada เผอิญมีนะเพื่อนๆใน Lazada ขายอยู่ที่790 บาทเพื่อนๆกับ1,300โอ้โหแตกต่างกันมากนะผมก็เลยไม่รีรอเลยเพื่อนๆดูแล้วมันตัวเดียวกันเลยจากที่บิ๊กซีนะโอ้บิ๊กซี1,300ใน Lazada 790 บาทฟรีค่าส่งด้วยผมก็เลยสั่งมาครับผม3 วันถึงนะเพื่อนๆตัวนี้เพิ่งมาเลยหมาดๆโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆดับแรกนี่เลยครับแจ็ค 3.5 1 ตัวแล้วก็สายชาร์จน่าจะสายชาร์จทั่วไปนะของ Samsung ก็สามารถชาร์จได้นะครับตูดคล้ายกันเลยก็จะมีเป็นใบรับประกันสินค้านะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับเพื่อนๆกล่องก็แข็งแรงนะเพื่อนโอเคเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆว้าวโอ้โหสวยมากเลยเพื่อนเป็นไงด้านหน้านะครับโอ้ตัดด้วยลายฉลุด้านหลังนะเหมือนกันเลยนะครับว้าวนี่เพื่อนๆนี่ขอบนะเพื่อนๆเป็นหนังนะครับหนังหุ้มด้วยเป็นวัสดุนิ่มนะเพื่อนๆเหมือนในรถยนต์เลยอะเพื่อนๆโอ้ดีไซน์ออกมาดีมากเลยครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับจากคอมโปโปเกตนะครับมาด้วยโค้ด CO 5620นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหลังตัวนี้จะเป็นไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ SD card ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็น Line in นะฮะเชื่อมต่อแจ็ค 3.5 นะครับ AUX โหมด AUX กันนั่นเองนะครับน้ำหนักเบานะเพื่อนๆผมว่าน่าจะไม่ถึงครึ่งกิโลนะเบามากเลยครับพกพาไปไหนมาไหนได้สบายเลยตัวนี้ก็แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่
1,200 มิลลิแอมนะครับใช้เวลาชาร์จอยู่ที่1 ชั่วโมงนะครับโห1 ชั่วโมงนี่ไวมากนะเพื่อนๆชาร์จ1 ชั่วโมงแต่ว่าสามารถเปิดต่อเนื่องได้4 ชั่วโมงว้าวถือว่าโอเคนะครับมาดูด้านหน้านะมาดูไอ้ปุ่มนะปุ่มข้างหน้านี้วอลลุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นปรับเบาลดวอลลุ่มนะครับตรงกลางก็คือเป็นเปิดปิดนะเพื่อนๆนี่ก็คือเร่งวอลลุ่มนะครับเพิ่มเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานดีกว่าเปิดเครื่องนะเพื่อนๆกดแช่ไว้นะครับประมาณ3 วินะเพื่อนๆประมาณ3 วิ1 2 3มาแล้วไวมากเลยว้าวนี่เชื่อมต่อแล้วนะเพื่อนๆตัวนี้จะมากับบลูทูธเวอร์ชัน 4.2 นะครับชั้นใหม่ของเขาเลยนะครับก็มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับไฟสีฟ้านะครับนี่คือเชื่อมต่อแล้วนะเพื่อนๆนี่คือเชื่อมต่อแล้วนะครับถ้าไฟขึ้นอย่างเงี้ยนะโอเคตัวนี้ผมก็สั่งที่เขามานะเป็นหูฟังไร้สายนะครับหูฟังบลูทูธไร้สายจากร้านเดียวกันเลยนะครับโอเคเรามาลองเทสเสียงกันดีกว่าเนาะพอดีวันนี้เป็นวันหยุดผมก็เลยไปทำธุระมาหลายอย่างนะเพื่อนๆโอ้โหก็เพิ่งจะว่างนะครับผมก็เลยเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับจะได้เวลาสั่งซื้อจากสินค้าออนไลน์จาก Lazada นะก็ต้องดูคอมเมนต์ร้านให้ดีนะครับเพื่อนๆบางทีในคอมเมนต์ก็ต้องเพื่อนๆต้องลองไปอ่านดูนะฮะว่าคอมเมนต์ประมาณไหนนะครับแต่ร้านนี้ผมมั่นใจนะร้านนี้ผมสั่งกับเขาประจำเลยนะครับก็จะไม่ผิดหวังเป็นอุปกรณ์ไอทีผมสั่งมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลายตัวสินค้าหลายตัวมากเลยในร้านเขาก็มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมลิงก์ของร้านนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเทสเสียงดีกว่านะครับก็นี่เพิ่มวอลลุ่มนะครับเพื่อนๆเรากดไปได้เลยนะครับ1 2กดไม่ต้องแช่นะครับเพื่อนๆกดไปได้เลยไล่ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวอลลุ่มสุดแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเร่งในโทรศัพท์นะครับผมไปให้ที่บิ๊กซีเขาเทสในเปิดเทสในฟังนะตอนแรกผมจะฟักตังจ่ายแหละ1,300ผมมาสะดุดตรงเป็นคอมโปโปรเกสด้วยกันนะครับผมเลยนึกได้ว่าผมเคยสั่งใน Lazada นะครับผมเลยกลับมาที่บ้านผมไม่ซื้อในที่บิ๊กซีผมมาสั่งใน Lazada นะครับพอดีเปิดเข้ามาดูในร้านที่ผมสั่งประจำมีสินค้าผมตัวเดียวกันเลยนะฮะผมก็เลยไม่รีรอครับผมจัดเลยนะฮะ790 บาทเก็บปลายทางนะครับโอเคต่อกันเลยเพื่อนๆนี่ยังไม่สุดนะเพื่อนๆยังไม่สุดนะครับ
ท้าชนได้เลยนะเพื่อนๆกับแบรนด์ดังๆนะถ้าคุณภาพเสียงประมาณเนี้ยแบรนด์ดังๆนี่ต้องมี3-4 ถึง 5,000นะครับผมแต่ที่ผมเคยใช้มานะครับโอเคกำลังมันเลยเดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวดูนะเพื่อนๆเอาแบบจังหวะแบบธรรมดานะครับเปิดมากไม่ได้นะครับเพื่อเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เขาเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเสียงคุณภาพเสียงดีแค่ไหนนะครับผมแนะนำให้เวลาฟังต้องใช้เป็นหูฟังหรือว่าไม่งั้นก็ต้องเชื่อมต่อกับเป็นลำโพงบลูทูธนะแล้วพวกเบสพวกอะไรมันจะออกมาแบบชัดเจนนะเพื่อนๆก็แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆก็มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวนี้สินค้าตัวใหม่นะครับผม Compo CO5620 นะฮะจาก Compo Pocket นะครับผมก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆต้องลองเข้าไปดูที่ร้านนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปกดลิงก์ร้านดูนะครับสินค้ามีเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆก่อนที่จะเลือกซื้อใน Lazada นะเพื่อนๆต้องอ่านคอมเมนต์ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ผิดหวังนะครับผมก็สั่งมาเยอะครับผมเยอะแยะมากมายสั่งมาแต่ร้านเนี้ยผมไว้ใจนะครับผมเป็นร้านประจำผมก็ว่าได้นะครับทางร้านเขามีสินค้าไอทีเยอะแยะมากมายนะผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Compo CO5620 ตัวนี้โอ้โหนี่เพื่อนๆต้องลองสัมผัสดูนะครับดีไซน์เขาแข็งแรงมากเลยนะเพื่อนๆสามารถพกไปไหนมาไหนนะในที่ทำงานก็ได้นะครับพกฟังในที่ทำงานก็ได้นะผมก็จะฟังประจำเวลาทำงานนะครับก็ช่วยในการผ่อนคลายได้เลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเนาะเพื่อนๆก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็คอยติดตามนะผมว่าคลิปต่อไปผมจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอนะเพื่อนๆก็คอยติดตามรับชมกันนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆบาร์บีคนเดิม Channel ขออนุญาตลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ